ภายหลังจากการสยบสมาคมศิลาโลกันและความสงบสุขที่หุบเขาสันติวารี เย่เทียนได้ใช้เวลาหลายปีในการขัดเกลาจิตวิญญาณเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะหลับไหลทว่าเป็นการตื่นรู้ในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิมบัดนี้เขาไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าป่านพันธนาการดวงตาอีกต่อไปพลังโกลาหลที่เคยบ้าคลั่งถูกสยบจนเชื่องดุจลูกแกะภายใต้เจตนมแห่งจักรพรรดิโอสถแสงแดดที่ส่องกระทบหุบเขายามเช้าดูจะหมองไปในทันทีเมื่อเย่เทียนลืมตาขึ้นเผยให้เห็นดวงเนตรดาราสีทองเจิดจ้าที่สามารถมองทะลุไปถึงแก่นกลางของจักรวาลหมู่บ้านสันติวารีในยามเช้าอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของสมุนไพรที่เย่เทียนปลูกไว้เย่เทียนยืนเด่นสง่าอยู่หน้ากระท่อมไม้สีดำสนิทคลิปทองที่ดูหรูหราและทรงอำนาจรอยสักมังกรโกลาหลที่แขนขวานิ่งสงบประดุจภาพวาดที่ไร้พิษสงเนตรดาราสีทองของเขาส่องสว่างอย่างเยือกเย็นขณะที่เขากำลังมองดูเสี่ยวเป่าวิ่งเล่นกับมู่หลงเสวยอยู่ใต้ต้นถอเทียนพลังของเจ้าในยามนี้ดูเหมือนจะเข้าสู่ระดับที่ข้าเองก็ไม่อาจยั่งถึงแล้วนะมู่หลงเสวยเอ่ยพร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขข้าเพียงแค่เข้าใจวิถีของมันมากขึ้นเสวยเย่เทียนตอบเสียงนุ่มนวลทว่าในพริบตานั้นเองเนตรสีทองของเขาพลันกระตุกวูบสุดบรรยากาศที่เคยสดใสพลันเยือกเย็นลงจนน้ำค้างบนใบไม้กลายเป็นน้ำแข็งในชั่วพริบตาความกดดันมหาศาลที่ไม่ได้มาจากพลังปราณแต่มาจากเจตนมที่แหลมคมดุจดาบนับล้านเล่มพุ่งตรงมาจากเส้นขอบฟ้าเย่เทียนขยับกายบังมู่หลงเสวยและเสี่ยวเป่าไว้เบื้องหลังทันทีเสวยเข้าไปในกระท่อมยังไม่ทันสิ้นคำแสงสีขาวเรียบสายหนึ่งพุ่งตัดผ่านม่วนเมฆลงมาเบื้องหน้าของพวกเขามันไม่ใช่สายฟ้าแต่เป็นรังสีกระบี่ที่บริสุทธิ์จนไร้ที่ติร่างของชายในชุดคลุมสีขาวบริสุทธิ์ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นจากความว่างเปล่าเขาไม่มีดาบในมือมีเพียงกิ่งไม้แห้งๆกิ่งหนึ่งที่ถือไว้อย่างสงบนิ่งเขาคือประมาจารย์กระบี่ไร้เทียมทานจักรพรรดิโอสถเนตรสีทองของเจ้าน่าประทับใจนักชายชุดขาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่สะเทือนถึงจิตวิญญาณเจ้ามาเพื่อพิสูจน์ว่าศาสตร์โอสถของเจ้านั้นเป็นเพียงของเล่นที่ไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้ากระบี่ของข้าเจ้าต้องการอะไรเย่เทียนคำรามพลังโกลาหลระเบิดออกจากร่างแสงสีทองจากดวงตาโชติช่วงจนพื้นที่รอบกายบิดเบี้ยวข้ามาแสดงให้เจ้าเห็นถึงความพ่ายแพ้กระบวนท่าที่หนึ่งประมาจารย์กระบี่ขยับกิ่งไม้เพียงเล็กน้อยเย่เทียนพุ่งตัวเข้าหาพร้อมฝ่ามือเพลิงไหวนิรันดร์ที่อัดแน่นด้วยพลังโกลาหลทว่ากิ่งไม้นั้นกลับแทรกผ่านช่องว่างของอากาศแตะเข้าที่ข้อมือของเย่เทียนจนพลังทั้งหมดสลายหายไปในพริบตากระบวนท่าที่สองเย่เทียนเรียกเตาหลอมจักรพรรดิออกมาเพื่อสร้างม่านพลังป้องกันระดับสูงสุดแต่ว่าประมาจารย์กระบี่เพียงตวัดกิ่งไม้ขวางอากาศม่านพลังที่แข็งแกร่งที่สุดกลับแยกออกเป็นสองซีกดุจแผ่นกระดาษแรงกระแทกซัดเอาเย่เทียนกระเด็นไปกระแทกกับหน้าผาจนเลือดสีทองไหลซึมจากมุมปากกระบวนท่าที่3เย่เทียนพยายามจะลุกขึ้นและระเบิดเนตรดาราสวรรค์ขั้นสูงสุดแต่ว่าชายชุดขาวกลับหายไปจากสายตาและมาปรากฏตัวอยู่เบื้องหลังมู่หลงเสวยและเสี่ยวเป่าศาสตร์โอสถปกป้องแม้แต่คนที่เจ้ารักก็ไม่ได้ปลายกิ่งไม้แตะลงบนพื้นดินเกิดวงแหวนกระบี่มิติห่อหุ้มร่างของมู่หลงเสวยและเสี่ยวเป่าเย่เทียนคำรามลั่นพุ่งเข้าหาด้วยสุดกำลังทว่าความว่างเปล่าก็เข้าแทนที่แสงสีขาววาบขึ้นเพียงครั้งเดียวทั้งมู่หลงเสวยเสี่ยวเป่าและชายชุดขาวก็หายสาบสูญไปไร้ร่องรอยหมู่บ้านที่เคยงดงามบัดนี้เหลือแต่ความเงียบงันและรอยตัดที่ราบเรียบบนยอดไม้ทุกต้นเย่เทียนคุกเข่าลงบนพื้นหินเนตรดาราสีทองที่เคยทรนงบัดนี้สั่นสะท้อนด้วยความตื่นตระหนกและอัปยศเขาสัมผัสร่องรอยไม่ได้ปรุงยาเพื่อติดตามไม่ได้ราวกับว่าพวกเขาไม่ได้ถูกลักพาตัวไปแต่ถูกลบออกจากมิตินี้ไปแสงสีทองของเย่เทียนในเช้านี้ถูกบดบังด้วยเงาแห่งกระบี่ที่เขามองไม่เห็นแม้แต่ปลายคมศึกที่เขาไม่มีวันชนะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับที่สุดในชีวิต
แสงแดดยามบ่ายแผดเผาลงบนพื้นดินที่เคยเขียวชอุ่มแต่บัดนี้กลับกลายเป็นทางเดินที่เต็มไปด้วยรอยแยกเย่เทียนยันกายลุกขึ้นช้าๆชุดคลุมดำคลิบทองของเขามีรอยฉีกขาดเล็กน้อยที่หัวไหล่รอยแผลที่เกิดจากกิ่งไม้แห้งเพียงกิ่งเดียวเนตรดาราสีทองของเขาสั่นไหวด้วยความสับสนเขาพยายามโคจรลมปราณเพื่อปรุงโอสถตามรอยซึ่งเป็นวิชาสูงสุดที่ใช้สกัดเอาเศษเสี้ยววิญญาณในอากาศมาสร้างเป็นเข็มทิศนำทางเขาว่าทันทีที่เขาทรงพลังออกไปอากาศรอบตัวกลับว่างเปล่าเป็นไปไม่ได้เยเทียนพึมพำเสียงของเขาสั่นเครือร่องรอยของคน3 คนหายไปไร้ร่องรอยราวกับพื้นที่ตรงนี้ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่มาก่อนเขาก้าวเดินออกมาจากเขตหมู่บ้านมุ่งหน้าสู่ทะเลทรายนิรันดร์สถานที่ที่เขาจับสัมผัสจางๆของเจตจำนงกระบี่ได้เพียงริ้วเดียวผืนทรายสีเหลืองทองกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาคือสมรภูมิแห่งการตามหาท่ามกลางพายุทรายที่เริ่มโหมกระหน่ำเย่เทียนหยุดนิ่งอยู่เบื้องหน้าบางสิ่งรอยกระบี่สายหนึ่งถูกฟาดลงบนพื้นทรายมันไม่ใช่รอยลึกแต่มันคือการตัดผืนทรายให้แยกออกเป็น2 ฝั่งโดยที่ทรายรอบข้างไม่ถล่มลงมากลบรอยนั้นทอดยาวไปไกลจนสุดสายตาเย่เทียนก้มลงใช้มือสัมผัสพื้นทรายเขาพยายามจะใช้ศาสตร์โอสถแปลธาตุทรายเหล่านี้เพื่ออ่านความทรงจำของพื้นที่สู้ทันทีที่พลังโอสถสีทองจากฝ่ามือสัมผัสรอยกระบี่แหลงสะท้อนกลับที่แหลมคมดุจใบมีดนับล้านเล่มพุ่งสวนเข้าสู่เส้นลมปราณเย่เทียนต้องชักมือกลับทันทีเลือดสีทองหยดลงบนพื้นทรายร้อนระอุนี่มันไม่ใช่พลังปราณแววตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นมันคือเจตจำนงที่ปฏิเสธทุกสรรพสิ่งแม้แต่กฎเกณฑ์แห่งโอสถของข้าก็ไม่อาจแทรกซึมเข้าไปได้มันคือเจตจำนงแม้แต่กฎเกณฑ์แห่งโอสถของข้าก็ไม่อาจแทรกซึมเข้าไปได้เย่เทียนยืนตระหง่านกลางทะเลทรายเนตรสีทองจ้องมองไปตามรอยกระบี่ที่ทอดยาวเขาตระหนักได้ว่าศัตรูที่เขาเผชิญอยู่ไม่ได้ใช้พลังงานที่เขารู้จักแต่ใช้สัจธรรมที่เหนือกว่าที่เขาเคยบรรลุรอยกระบี่บนพื้นทรายนี้ไม่ได้ทิ้งไว้เพื่อให้นำทางแต่มันคือคำเย้ยหยันที่บอกว่าต่อให้เจ้าเห็นรอยเท้าข้าเจ้าก็ไม่มีวันเดินตามทันเขาเริ่มก้าวเดินไปตามรอยกระบี่นั้นอย่างโดดเดี่ยวชุดคลุมดำทองสะบัดพริ้วตามแรงพายุทรายทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกดดันและความเป็นห่วงในตัวมู่หลงสุยและเสี่ยวเป่าจักรพรรดิโอสถผู้ยิ่งใหญ่บัดนี้ต้องเรียนรู้ที่จะเดินตามหลังผู้อื่นในดินแดนที่พลังของเขาไร้ความหมายรอยกระบี่บนพื้นทรายก็ยังนิ่งสนิทไม่ว่าพายุจะพัดแรงเพียงใดทรายก็ไม่อาจกลบมันได้เช่นเดียวกับรอยแผลในใจของเย่เทียนที่เริ่มตระหนักได้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าและเหนือศาสตร์โอสถยังมีวิถีที่เขายังเข้าไม่ถึงอีกไกลโพ้นเย่เทียนร้อนแรมตามรอยกระบี่ข้ามผ่านทะเลสายนิรันดร์ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลรอยกระบี่ที่ปฏิเสธแม้แต่กฎแห่งโอสถตอกย้ำความอ่อนด้อยของเขาต่อเนื่อปรมาทานกระบี่ไร้เทียมทานทุกย่างก้าวบนผืนทรายร้อนระอุเป็นบททดสอบเจตจำนงที่สั่นคลอนทิ้งภาพจำของจักรพรรดิโอสถผู้ไร้พ่ายไว้เบื้องหลังเหลือเพียงชายในชุดดำทองที่ต้องเดินตามรอยแยกของโชคชะตาไปสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีในแผนที่ดาราที่ปลายสุดของรอยกระบี่บนผืนทรายปรากฏกำแพงเมืองสีเทาหม่นตั้งตระหง่านอยู่ใต้เงาเมฆที่ม้วนตัวดุจคมดาบเมืองไร้เงาสถานที่ที่แสงอาทิตย์ดูเหมือนจะส่องไม่ถึงพื้น
และผู้คนที่เดินขวักไขว่ล้วนแผ่ซ่านด้วยกลิ่นอายโลหะที่คมกริบเย่เทียนก้าวผ่านประตูเมืองเข้าไปชุดคลุมยาวสีดำคลิบทองของเขาช่างดูแปลกแยกและโออาเกินกว่าบรรยากาศที่แห้งแล้งแห่งนี้ทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่เขตเมืองเนตรดาราสีทองของเขาก็ส่องสว่างโชติช่วงโดยสัญชาตญาณเพื่อสแกนหาตัวตนของมู่หลงเสวยและเสี่ยวเป่าทว่านั่นคือความผิดพลาดอย่างมหันต์วิงเสียงสั่นสะเทือนของกระบี่นับหมื่นเล่มในเมืองดังขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายพลังงานเนตรดาราสีทองที่เข้มข้นกลายเป็นเหยื่อล่อชั้นดีในดินแดนที่ทุกคนบูชาวิถีกระบี่รัศมีสีทองที่แผ่ออกมาถูกแรงดันกระบี่ที่แฝงอยู่ในชั้นบรรยากาศกดทับและบีบอัดเข้าหาดวงตาของเขาเองอย่างรุนแรงเย่เทียนต้องยกมือขึ้นกุมดวงตาที่ปวดร้าวเนตรสีทองที่เคยภูมิใจบัดนี้กลับหม่นแสงลงและหลั่งโลหิตออกมาเป็นสายเล็กๆดูนั่นสิคนต่างถิ่นที่มีดวงตาประหลาดเสียงแห่พร่าดังขึ้นจากซอกตึกจอมยุทธในชุดป่านหยาบๆเดินออกมาล้อมรอบเขาไว้แต่ละคนถือกระบี่ที่ไร้ฝักในเมืองไร้เงาความสว่างคืออาชญากรรมเจ้าบังอาจสำแดงพลังวิญญาณที่นี่จงทิ้งดวงตานั่นไว้แล้วใส่หัวไปซะเย่เทียนพยายามจะเรียกเตาหลอมจักรพรรดิหรือใช้พลังโกลาหลเข้าโต้กลับทว่ายิ่งเขาเดินลมปราณพลังกระบี่ในเมืองยิ่งทวีความรุนแรงบีบคั้นจนเส้นลมปราณทั่วร่างของเขาสั่นสะท้านดุจจะฉีกขาดเขาในยามนี้ไม่ต่างจากราชสีห์ที่ถูกถอนเข็บเล็บในดงศาสตราข้าไม่ได้มาเพื่อต่อสู้เย่เทียนเค้นเสียงผ่านไรฟันที่ชุ่มเลือดข้ามาตามหาคนที่นี่ไม่มีคนมีแต่กระบี่และศพที่ตายเพราะกระบี่คมกระบี่นับ10เล่มพุ่งเข้าหาเย่เทียนพร้อมกันเย่เทียนต้องใช้เพียงทักษะทางกายภาพและไม้เท้าไม้ไผ่ที่เหลืออยู่ปัดป้องอย่างทุลักทุเลชุดคลุมดำทองที่เคยงดงามเริ่มขาดวิ่นและเปื้อนฝุ่นธุลีความสง่างามของจักรพรรดิโอสถพังทลายลงในพริบตาเขาถูกซัดจนกระเด็นไปกองกับกองขยะข้างถนนท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะหยันของจอมยุทธตกยากเหล่านั้นในความมืดมิดที่เนตรสีทองมองไม่เห็นสิ่งใดเย่เทียนสัมผัสได้ถึงความพ่ายแพ้ที่กัดกินไปถึงจิตวิญญาณเขาที่เคยปรุงโอสถสยบฟ้าดินบัดนี้แม้แต่จะปกป้องตนเองในเมืองที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวสนิมยังทำไม่ได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่สิ้นหวังมือเหี่ยวแห้งอนามในคู่หนึ่งขวานเข้าที่ชายเสื้อของเขาแล้วลากเขาเข้าไปในตรอกมืดก่อนที่คมกระบี่สุดท้ายจะปลิดชีวิตเย่เทียนที่บาดเจ็บสาหัสและเนตรที่หม่นแสงทำได้เพียงปล่อยให้โชคชะตาที่เขาไม่เคยเลือกนำทางเขาไปสู่ก้นบึ้งของความตกต่ำที่แท้จริงเย่เทียนฟื้นขึ้นในห้องใต้ดินที่ชื้นแฉะแสงเทียนสลัวสะท้อนให้เห็นคราบเลือดที่แห้งกรังบนชุดคลุมสีดำของเขาเขาพยายามจะโคจรลมปราณเพื่อรักษาแผลแต่ความเจ็บปวดจากถูกแรงดันกระบี่ทำลายเส้นลมปราณยังคงรุนแรงจนเขาต้องนิ่วหน้าเจ้าหนุ่มอย่าเพิ่งใช้พลังที่นี่พลังโอษของเจ้ายิ่งรุนแรงเท่าไหร่มันยิ่งกระตุ้นให้กระบี่ในเมืองนี้กระหายเลือดมากขึ้นเท่านั้นเสียงแหบพร่าของชายชราลึกลับในเงามืดเอ่ยขึ้นเย่เทียนพยายามลืมเนตรดาราสีทองที่ยังพร่ามัวข้าต้องไปมู่หลงเสวียเสี่ยวเปาถ้าเจ้าหมายถึงผู้หญิงและเด็กที่ถูกชายชุดขาวมาแล้วก็พวกเขาอยู่ข้างบนนั่นแหละชายชราพยักหน้าไปทางเพดานหินเย่เทียนฝืนร่างกายที่บอบช้ำจะเกียกตะกายขึ้นสู่ช่องมองลับที่เชื่อมต่อกับใจกลางเมืองสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นใจกลางหลานกว้างของเมืองไร้เงามู่หลงเสวียและเซียวเป่าถูกขังอยู่ในกรงที่สร้างจากเจตจำนงกระบี่ที่ลอยเด่นอยู่กลางอากาศพวกเขาดูเหมือนอยู่ใกล้เพียงเอื้อมมือ
เยเทียนเห็นน้ำตาของมู่หลงเสวียและแววตาหวาดกลัวของเสี่ยวเป่าได้อย่างชัดเจนผ่านเนตรสีของที่กำลังจะมอดดับเสวียเสี่ยวเป่าเยเทียนคำรามและพยายามจะพุ่งตัวออกไปแต่เขากลับถูกกำแพงที่มองไม่เห็นกระแทกจนกระเด็นกลับมามันไม่ใช่กำแพงดินหินหรือค่ายกลอาคมแต่มันคือความว่างเปล่าที่แหลมคมดุจกระบี่เย่เทียนพยายามใช้ศาสตร์โอษขั้นสูงสุดสลายธาตุพันปีเพื่อทำลายกรงขังทว่าพลังของเขากลับซึมผ่านกรงนั้นไปราวกับมันไม่มีตัวตนยิ่งเขาส่งพลังความร้อนของเพลิงขาวนิรันดร์เข้าไปพลังนั้นกลับถูกกรงกระบี่ดูดกลืนและเปลี่ยนเป็นความเย็นเยียบที่สะท้อนกลับมาแช่แข็งมือเขาเองเป็นไปได้อย่างไรเย่เทียนสั่นสะท้านศาสตร์โอษของข้ากลั่นได้ทุกสรรพสิ่งแต่ทำไมข้าถึงสัมผัสเจตจำนงนี้ไม่ได้เลยเพราะศาสตร์ของเจ้าคือการสร้างแต่กระบี่ของปรมาจารย์ผู้นี้คือการตัดกรงนั่นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแต่มันคือการตัดขาดมิติรอบตัวพวกเขาออกจากโลกใบนี้ศาสตร์โอษที่ต้องพึ่งพาวัตถุและธาตุจึงไม่มีทางเอื้อมถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงได้เย่เทียนมองดูคนรักและเด็กน้อยที่เขาสัญญาจะปกป้องผ่านกำแพงล่องหนเขาเห็นคนรักเรียกชื่อเขาแต่เขาไม่ได้ยินเสียงยิ่งเขาพยายามบุกเข้าไปพลังของเขาเองยิ่งย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายที่บอบช้ำจนกระอักเลือดคำโตชุดดำทองที่ขาดวิ่นเปียกโชกไปด้วยโลหิตของตัวเขาเองนี่คือความอัปยศที่รุนแรงกว่าความพ่ายแพ้คือมองเห็นคนที่รักทุกข์ทรมานอยู่ตรงหน้าแต่ศาสตร์ที่เขาร่ำเรียนมา10,000 ปีกลับกลายเป็นเพียงขยะที่ไร้ค่าต่อหน้าวิถีกระบี่ที่แท้จริงความพยายามที่สิ้นหวังในการบุกคุกกระบี่ไร้ลักษณ์ลงเอยด้วยความล้มเหลวที่บาดลึกถึงจิตวิญญาณเย่เทียนถูกสะท้อนพลังของตนเองกลับมาทำลายเส้นลมปราณจนร่างที่สวมชุดดำทองขาดวิ่นต้องกระเด็นออกมาจากใจกลางเมืองไร้เงาบัดนี้เขาไม่ใช่เทพเจ้าผู้สูงส่งแต่เป็นเพียงชายผู้พ่ายแพ้ที่ถูกซัดพามาตามกระแสน้ำวนที่ไหลเชี่ยวจนกระทั่งร่างที่ชุ่มไปด้วยเลือดและน้ำแข็งมาติดอยู่บนหาดกรวดริมลำธารที่เงียบสงัดไกลออกไปหลายร้อยลี้เสียงน้ำไหลรินกระทบโขดหินดำก้องในโสตประสาทที่พร่ามัวเย่เทียนพยายามขยับนิ้วมือที่แข็งทื่อเนตรดาราสีทองที่สว่างไสวดุจดวงอาทิตย์บัดนี้มืดดับลงจนเหลือเพียงประกายไฟที่ร่อยหรอเขาสำลักน้ำและโลหิตออกมาขณะพยายามยันกายลุกขึ้นทว่าร่างกายที่ปรุงโอสถทิพย์มานับไม่ถ้วนกลับไม่ตอบสนองแม้แต่นิดเดียวซวยเซียวเปาเขาพึมพำด้วยเสียงที่แหบแห้งก่อนจะมองเห็นเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่บนโขดหินริมลำธารชายชราในชุดปานเกากึกจนจำสีเดิมไม่ได้นั่งถือคันเบ็ดไม้ไผ่ที่ไม่มีทั้งสายเบ็ดและขอเกี่ยวเขานั่งนิ่งดุจรูปสลักจ้องมองไปยังผิวน้ำที่นิ่งสนิทเย่เทียนพยายามจะเอ่ยขอความช่วยเหลือแต่ความเจ็บปวดจากเจตจำนงกระบี่ที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างก็ทำให้เขาต้องล้มฟาดลงกับพื้นดินอีกครั้งเจ้าหนุ่มเจ้ากำลังพยายามปรุงยาในใจที่เต็มไปด้วยความร้อนของความแค้นยาที่เกิดจากความโกรธคือพิษที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับคนปรุงข้าคือจักรพรรดิโอสถข้าต้องช่วยพวกเขาแต่พลังของข้าสู้กิ่งไม้เพียงกิ่งเดียวไม่ได้ก็เพราะเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นจักรพรรดิเจ้าจึงยึดติดกับเตาหลอมและเพลวเพลิงดูนี่สิข้าตกปลาโดยไม่มีเบ็ดปลาไม่ติดกับข้าแต่ข้าได้ความสงบของสายน้ำศาสตร์โอสถคือการใช้ความร้อนหลอมรวมธาตุเย่เทียนโต้แย้งอย่างอ่อนแรงนั่นคือวิถีชั้นล่างชายชราลุกขึ้นเดินมาหาเย่เทียนชุดดำทองของเย่เทียนสะท้อนกับแสงแดดดูหม่นหมองการปรุงยาที่แท้จริงคือการปล่อยวางธาตุเจ้าพยายามจะสู้กับกระบี่ด้วยการสร้างสิ่งที่แข็งกว่าแต่กระบี่ของปรมาจารย์ผู้นั้นคือความว่างเปล่าเจ้าจะเอาอะไรไปแข็งกว่าความไม่มีช
ายชราใช้ปลายนิ้วที่หยาบกร้านแตะลงบนหน้าผากของเย่เทียนทันใดนั้นความเย็นเยียบที่บริสุทธิ์ยิ่งกว่าน้ำค้างสวรรค์พลันไหลเข้าสู่จุดตันเถียนที่แตกสลายเจตจำนงกระบี่ที่เคยเชือดเฉือนภายในร่างกลับสลายหายไปราวกับควันไฟการปรุงยาต้องใช้ความร้อนแต่การจะเข้าถึงวิถีกระบี่เจ้าต้องใช้ความเย็นชาที่เหนือกว่าอารมณ์ชายชราจ้องลึกเข้าไปในเนตรสีทองที่กำลังจะมอดดับลงเจ้าเรียกตัวเองว่าเทพโอสถแต่เจ้ากลับรักษาแผลใจของตัวเองไม่ได้แล้วเจ้าจะไปสลายกรงกระบี่นั่นได้อย่างไรเย่เทียนนิ่งอึ้งบทเรียนสั้นๆจากเท่าเข็นใจริมลำธารแผ่ซ่านเข้าสู่จิตใต้สำนึกเขาเริ่มตระหนักว่าที่ผ่านมาเขาใช้เพียงพลังแต่ไม่เคยใช้เจตจำนงศาสตร์โอสถหมื่นปีที่เขายึดถือเป็นเพียงเปลือกนอกเมื่อต้องเผชิญกับสัจธรรมที่ลึกซึ้งกว่าข้าต้องเริ่มใหม่เย่เทียนพึมพำน้ำตาหยดหนึ่งไหลผ่านแก้มที่เปื้อนฝุ่นเริ่มโดยการเป็นผู้ไร้ตัวตนเหมือนเบ็ดของข้านี่จงปรุงยาจากอากาศที่ว่างเปล่าให้ข้าดูหากเจ้าทำไม่ได้เจ้าก็เป็นได้เพียงศพที่สวมชุดจักรพรรดิเท่านั้นสายลมหนาวพัดผ่านผิวน้ำในลำธารจนเกิดระลอกคลื่นเล็กๆเย่เทียนนั่งขัดสมาธิอยู่บนก้อนหินใหญ่ที่ชุ่มชื้นด้วยตะไคร่น้ำเบื้องหน้าของเขามีเพียงอากาศธาตุที่ว่างเปล่าชายชราเท่าเข็นใจนั่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมือยังคงถือคันเบ็ดไร้สายเบ็ดจ้องมองเย่เทียนด้วยสายตาที่ลุ่มลึกเจ้ามีเวลาจนกว่าอาทิตย์จะตกดินชายชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยปรุงยาที่สามารถสมานรอยแยกของอากาศให้ข้าดูโดยไม่ใช้มือไม่ใช้ไฟและห้ามแตะต้องสมุนไพรแม้แต่ใบเดียวเย่เทียนหลับตาลงเนตรดาราสีทองที่เคยหมอดดับพยายามส่องสว่างขึ้นอีกครั้งทว่าคราวนี้เขาไม่ได้ส่งพลังออกไปเพื่อควบคุมแต่เขาส่งกระแสจิตออกไปเพื่อสัมผัสเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดในอกที่บาดแผลจากกระบี่ยังคงแผ่ไอเย็นออกมาเขานึกถึงใบหน้าของมู่หลงเสวยและเซียวเป่าที่ถูกขังอยู่ในความว่างเปล่ากระบี่ตัดมิติคือการทำให้สิ่งที่มีกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีหากข้าจะรักษาข้าต้องทำให้สิ่งที่ไม่มีกลายเป็นสิ่งที่มีเย่เทียนไม่ได้ขยับมือทั้งสองข้างที่วางอยู่บนหัวเขา่าชุดคลุมดำทองที่รุ่งริ่งขยับไหวตามแรงลมเย่เทียนเริ่มใช้เจตจำนงดาราหมุนวนอยู่ภายในจุดตันเถียนเขาไม่ได้จุดเพลิงขาวนิรันดร์แต่เขากลับใช้ความเย็นเยียบของความพ่ายแพ้มาควบแน่นมวลสารในอากาศวู้อากาศรอบตัวเย่เทียนเริ่มบิดเบี้ยวละอองเกสรจากป่าดิบคลิปกลิ่นดินที่ชื้นแฉะและปราณฟ้าดินที่ล่องลอยอยู่ถูกดึงดูดเข้าหาจุดศูนย์กลางระหว่างหน้าอกของเขาด้วยแรงสั่นสะเทือนของวิญญาณเขามิได้ใช้มือปรุงแต่นิ้วมือของเจตจำนงกำลังเคี่ยวกรำธาตุลมให้กลายเป็นธาตุวัตถุศาสตร์โอษฐคือการจัดระเบียบจักรวาลเย่เทียนพึมพำผ่านจิตอาคมทันใดนั้นแสงสีทองจางพลันปรากฏขึ้นกลางอากาศเบื้องหน้าเขามันไม่ใช่ยาเม็ดที่มีตัวตนสัมผัสได้แต่มันคือโอษฐ์เจตจำนงที่สร้างขึ้นจากความว่างเปล่าแสงนั้นหมุนวนดุจดาราจักรขนาดจิ๋วก่อนจะพุ่งเข้าสู่รอยแยกของมิติที่เกิดจากเจตจำนงกระบี่ที่หลงเหลืออยู่ในอากาศรอบตัวเขาวิ่งอากาศที่เคยแหลกสลายจนบิดเบี้ยวจากการปะทะกับปรมาจารย์กระบี่กลับค่อยๆผสานตัวเข้าหากันอย่างนุ่มนวลรอยร้าวในมิติหายไปสิ้นทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมสะอาดที่ไร้ที่มาสำเร็จเย่เทียนลุกขึ้นยืนช้าๆแม้ชุดดำทองจะยังขาดวิ่นแต่รัศมีที่แผ่ออกมากลับทรงอำนาจยิ่งกว่าตอนที่เขามาถึงหลายเท่าตัวเขามิได้พกพาเตาหลอมแต่พกพาวิถีใหม่ที่
ที่พร้อมจะสยบทุกคมสัตว์สตรา ภายหลังจากการบรรลุศาสตร์โอสถที่ไร้การปรุงณริมลำธารลี้ลับ เย่เทียนได้รับบทเรียนล้ำค่าจากเท่าเข็นใจถึงวิถีแห่งความว่างเปล่า บัดนี้เนตรดาราสีทองของเขามิได้ส่องประกายดุดันเพื่อข่มขวัญผู้ใดทว่ากลับนิ่งสงบและเย็นเหยียบดุจน้ำแข็งขั้วโลก แม้ชุดคลุมดำทองจะยังคงมีรอยขาดวิ่นจากความพ่ายแพ้ครั้งก่อน แต่มันกลับขับเน้นให้เห็นถึงความเข้มขลังของยอดคนที่ผ่านความตายมาแล้วครั้งหนึ่ง เขาเดินมุ่งหน้ากลับสู่เมืองไร้เงาอีกครั้งมิใช่ด้วยโทสะที่ร้อนแรง แต่ด้วยเจตจำนงที่ยากจะสั่นคลอน บรรยากาศในเมืองไร้เงายังคงหนาแน่นไปด้วยกลิ่นอายของคมสัตราทว่าในครั้งนี้เมื่อเย่เทียนก้าวผ่านประตูเมืองเข้าไปแรงดันกระบี่ที่เคยบีบคั้นดวงตาของเขาจนหลั่งโลหิตกลับไหลผ่านร่างกายเข้าไปดุจสายลมพัดผ่านก้อนหินเนตรดาราสีทองที่ลุ่มลึกมองเห็นรอยรองของความว่างเปล่าที่ปรมาจารย์กระบี่ทิ้งไว้ได้อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องใช้พลังสแกนที่ลานกว้างใจกลางเมืองกรงกระบี่ไร้ลักษณ์ยังคงลอยเด่นอยู่มู่หลงเสวียและเซียวเป่ามีสีหน้าที่ทรุดโทรมลงบ้างทว่าทันทีที่มู่หลงเสวียเห็นเงาร่างในชุดดำทองเดินเข้ามานางพลันสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์เทียนแววตาของเจ้านางพึมพำด้วยความหวังฟึบร่างในชุดคลุมขาวบริสุทธิ์ปรากฏตัวขึ้นขวางหน้าเย่เทียนอย่างเนิบนาบปรมาจารย์กระบี่ไร้เทียมทานยังคงถือกิ่งไม้แห้งกิ่งเดิมไว้แววตาของเขาฉายแววประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นความนิ่งสงบของชายตรงหน้าเจ้านำความพ่ายแพ้กลับมาคืนข้าอย่างนั้นหรือจักรพรรดิโอสถปรมาจารย์กระบี่เอ่ยพลางยกกิ่งไม้ขึ้นชี้ข้ามาเพื่อรับคนของข้าคืนเย่เทียนตอบเสียงเรียบเขามิได้เรียกเตาหลอมจักรพรรดิออกมาและมิได้จุดเพลิงขาวนิรันดร์แต่เขากลับยื่นมือขวาออกมาข้างหน้าอย่างช้าๆฟึบปรมาจารย์กระบี่ตวัดกิ่งไม้แห้งด้วยความเร็วที่มองไม่เห็นรังสีกระบี่ที่สามารถตัดมิติพุ่งเข้าหาเย่เทียนทันทีทว่าคราวนี้เย่เทียนมิได้ใช้ม่านพลังต้านทานแต่เขาใช้เจตจำนงโอสถที่ไร้รูปเข้าโอบล้อมรังสีกระบี่นั้นไว้เขามิได้สร้างสิ่งใดขึ้นมาสู้แต่เขาใช้ความว่างเปล่าของโอสถสลายความว่างเปล่าของกระบี่กิ่งไม้กระทบเข้ากับอากาศเบื้องหน้าเย่เทียนเกิดเสียงสั่นสะเทือนเบาๆดุจเสียงหยดน้ำตกกระทบผิวน้ำที่นิ่งสนิทแรงประทะที่เคยซัดเย่เทียนจนปางตายกลับหายลับในความว่างเปล่าที่เย่เทียนควบคุมไว้น่าสนใจปรมาจารย์กระบี่เริ่มขยับกายกิ่งไม้ในมือร่ายรำดุจดังบทกวีแห่งความตายกระบวนท่าที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยสัจธรรมแห่งการทำลายล้างพุ่งเข้าหาเย่เทียนจากทุกทิศทางเย่เทียนเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยชุดคลุมดำทองที่ขาดวิ่นพลิ้วไหวไปตามจังหวะที่เหนือล้ำกว่าอารมณ์ทุกครั้งที่กิ่งไม้จะสัมผัสตัวเขาเย่เทียนจะใช้เพียงนิ้วมือแตะอากาศเบาๆเพื่อปรุงมวลสารรอบตัวให้กลายเป็นเกราะที่ไร้ตัวตนสยบรังสีกระบี่ลงชิ้นแล้วชิ้นเล่าการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดโดยไม่มีเสียงอาวุธประทะกันมีแต่แรงกดดันที่ทำให้พื้นดินรอบข้างกลายเป็นผงธุลีเย่เทียนเริ่มมองเห็นรอยต่อของมิติที่กรงกระบี่กั้นอยู่เขาพยายามจะวาดมือเพื่อสมานรอยแยกนั้นเพื่อช่วยคนรักทว่าในจังหวะที่เย่เทียนกำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดไปถึงกรงขันปรมาจารย์กระบี่พลันเสยะยิ้มเจตจำนงโอสถของเจ้าก้าวหน้าขึ้นมากแต่มันยังขาดความเย็นชาที่แท้จริงไปอย่างหนึ่งชายชุดขาวสะบัดกิ่งไม้แห้งลงบนพื้นดินอย่างแรงทันใดนั้นเงาร่างของมู่หลงเสวียนในกรงพลันเริ่มเลือนลางและสั่นสะเทือนราวกับจะแตกสลายไปพร้อมกับอากาศเสวียเพียงชั่วครู่ที่จิตใจของเย่เทียนเกิดความหวั่นเกรงความนิ่งสงบที่เพิ่งสร้างมาพลันสั่นคลอน
รังสีกระบี่ที่เคยสยบได้กลับพุ่งเข้ากรีดผิวกระหนังจนโลหิตสีทองกระเซ็นออกมาอีกครั้ง เย่เทียนตระหนักได้ทันทีว่าความรักที่เป็นจุดแข็งที่สุดของเขาบัดนี้กลับกลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่ศัตรูนำมาใช้ขยี้วิถีโอสถใหม่ของเขาจนพังทลายลงในพริบตา ชื่นชอบนิยายเรื่องนี้ ร่วมเป็นผู้สนับสนุนค่ากาแฟและรับสิทธิ์ดูคลิปใหม่ก่อนใครได้ง่ายๆ เพียงกดปุ่มสมัครเป็นสมาชิกใต้คลิปนี้ กับช่อง The Tian Studio นะครับ ทุกแรงสนับสนุนมีความหมายกับผมมากจริงๆครับ ไปรับชมกันต่อเลย ท่ามกลางลานกว้างของเมืองไร้เงาที่บรรยากาศบีบคั้นจนแทบหายใจไม่ได้ เย่เทียนสุดเข่าลงข้างหนึ่ง มือขวากุมแผลที่หน้าอก ซึ่งมีรอยตัดราบเรียบจนน่าสยดสยอง เนตรดาราสีทองที่เคยส่องสว่างนิ่งสงบ บัดนี้กลับสั่นไหวและเริ่มมืดดับลง ราวกับเปลวเทียนที่ต้องพายุเสวีย เสี่ยวเป่า เขามองไปยังกรงกระบี่ที่บัดนี้กลายเป็นเพียงเงาร่างพร่าเลือนมู่หลงเสียมพยายามยื่นมือออกมาหาเขา แต่นิ้วมือของนางกลับสลายกลายเป็นละอองแสงก่อนจะกลับมารวมตัวใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าเสียงเรียกของเสี่ยวเป่าที่ไร้สุมเสียงทำให้หัวใจของเย่เทียนเหมือนถูกบดขยี้ด้วยครีมเหล็กห่วงใยกังวลหวาดกลัวประมาจารย์กระบี่ชุดขาวเอ่ยพลางเดินจงกรมรอบตัวเย่เทียนช้าๆอารมณ์เหล่านี้คือมนทินในวิถีโอสถของเจ้ายิ่งเจ้ารักพวกนางเท่าไหร่เจ้าก็ยิ่งปรุงยาที่บริสุทธิ์ไม่ได้และยิ่งเจ้าปรุงยาไม่ได้เจตจำนงกระบี่ของข้าก็จะตัดวิญญาณของเจ้าให้ขาดเป็นชิ้นๆเย่เทียนพยายามจะรวบรวมเจตจำนงใหม่ตามคำสอนของเท่าเข็นใจทว่าทุกครั้งที่เขาหลับตาลงภาพที่มู่หลงเสียมสลายหายไปกลับตามมาหลอกหลอนจนพลังโกลาหลในร่างเริ่มปั่นป่วนพยายามจะระเบิดออกมาเพื่อทำลายล้างทุกสิ่งไม่ข้าต้องนิ่งเขาพึมพำทว่าเนตรดาราสีทองของเขากลับยิ่งมนแสงลงเรื่อยๆจนกลายเป็นสีเทาหม่นศาสตร์โอสถของเจ้ามันช่างอ่อนแอประมาจารย์กระบี่สะบัดกิ่งไม้แห้งสร้างภาพมายานับพันรอบตัวเย่เทียนทุกภาพคือความตายของมู่หลงเสียมในรูปแบบต่างๆเจ้าเห็นหรือไม่ความว่างเปล่าที่ข้ามอบให้คือความจริงที่เจ้าไม่อาจยอมรับได้เย่เทียนถูกกักขังอยู่ในวงล้อมของภาพมายาและรังสีกระบี่ที่เย็นเยียบเขาพยายามจะสู้แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับดูเชื่องช้าและไร้ทิศทางชุดคลุมดำทองที่ขาดวินเปื้อนด้วยคราบเลือดใหม่ที่ไหลซึมไม่หยุดความมั่นใจที่เคยได้มาจากริมลำธารดูเหมือนจะเป็นเพียงภาพลวงตาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียที่สัมผัสได้จริงข้าทำไม่ได้เย่เทียนก้มหน้าลงต่ำน้ำตาไหลอาบแก้มที่เปื้อนฝุ่นข้าไม่ใช่จักรพรรดิโอสถที่ไร้หัวใจข้าทิ้งความรู้สึกนี้ไม่ได้ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็จงดับสูญไปพร้อมกับความรู้สึกขยะนั่นซะประมาจารย์กระบี่ยกกิ่งไม้ขึ้นสูงเจตจำนงกระบี่ขนาดมหาศาลควบแน่นจนอากาศโดยรอบส่งเสียงหวีดหวี่เตรียมจะปลิดชีพเทพโอสถที่พ่ายแพ้ต่อจิตใจตนเองในขณะที่คมกระบี่ไร้ลักษณ์กำลังจะพุ่งลงมาเย่เทียนมองเห็นเพียงดวงตาของมู่หลงเสียมที่จ้องมองมาด้วยความเศร้าและเห็นอกเห็นใจเงาของนางที่เลือนลางลงทุกทีเปรียบเสมือนแสงสุดท้ายที่เขากำลังจะสูญเสียไปตลอดกาลท่ามกลางราตรีที่ไร้แสงดาวและแสงจันทร์คืนข้างแรมที่มืดมิดที่สุดได้ปกคลุมเมืองไร้เงาเย่เทียนนอนนิ่งสนิทอยู่บนพื้นความเจ็บปวดจากบาดแผลทางกายนั้นเทียบไม่ได้เลยกับความว่างเปล่าในดวงตาที่มืดบอดเขาไม่ได้ยินเสียงการต่อสู้ไม่เห็นศัตรูเห็นเพียงใบหน้าที่เลือนลางของมู่หลงเสวียนในมโนสำนึกที่กำลังจะดับสูญนี่
คือจุดจบของเจ้าจักรพรรดิโอสถเสียงของปรมาจารย์กระบี่ดังกังวานในความมืดผู้ที่ยึดติดกับตัวตนย่อมไม่อาจเข้าถึงวิถีที่แท้จริงเจ้าปรุงยาเพื่อครอบครองแต่กระบี่ของข้ามีไว้เพื่อปล่อยวางเย่เทียนไม่ได้ตอบโต้น้ำตาหยดหนึ่งไหลผ่านดวงตาที่มืดบอดมันไม่ใช่หยาดน้ำตาแห่งความหวาดกลัวแต่เป็นน้ำตาเทพเจ้าที่หลอมรวมเอาความรักความพ่ายแพ้และความสิ้นหวังหมื่นปีเข้าด้วยกันน้ำตาหยดนั้นร่วงหล่นลงสัมผัสกับพื้นดินที่เย็นเยียบติ่งในวินาทีที่หยาดน้ำตาสัมผัสพื้นแรงสั่นสะเทือนที่แผ่วเบาที่สุดพลันกระจายออกไปเป็นวงกว้างทันใดนั้นเย่เทียนที่อยู่ในความมืดมิดกลับสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เนตรสีทองไม่เคยเห็นเขาไม่ได้เห็นด้วยตาแต่สัมผัสได้ด้วยความว่างเปล่าเขารู้สึกถึงกระแสอากาศที่เคลื่อนผ่านกิ่งไม้แห้งรู้สึกถึงโมเลกุลของความร้อนที่ระเหยจากหยาดโลหิตและที่สำคัญที่สุดเขาสัมผัสได้ถึงช่องว่างระหว่างเจตจำนงกระบี่ที่ปรมาจารย์สร้างขึ้นเท่าเข็นใจบอกว่าข้าต้องเป็นผู้ไร้ตัวตนเหมือนเบ็ดที่ไร้สายเย่เทียนพึมพำในใจที่ผ่านมาข้าพยายามปรุงยาจากธาตุที่มีอยู่แต่ยาที่แท้คือการปรุงจากความสูญเสียเย่เทียนยันกายลุกขึ้นช้าๆแม้เนตรดาราสีทองจะยังมืดบอดแต่มือที่สั่นทะเรอกลับเอื้อมไปในอากาศธาตุที่ว่างเปล่าเขาเริ่มทำสิ่งที่บ้าคลั่งที่สุดนั่นคือการใช้น้ำตาและโลหิตของตนเองเป็นสมุนไพรหลักและใช้ความพ่ายแพ้เป็นเตาหลอมวิงรัศมีสีเทาจางๆที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเริ่มแห่ออกมาจากร่างของเขามันมิใช่แสงที่โชติช่วงแต่มันคือพลังที่สมานรอยแยกของวิญญาณได้ในระดับรากฐานชุดดำทองที่ขาดวินเริ่มหยุดสะบัดไหวความนิ่งสงบที่แท้จริงซึ่งอยู่เหนือกว่าอารมณ์รักและโกรธเริ่มก่อตัวขึ้นโอสถแห่งคืนข้างแรมเย่เทียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยียบดุจขั้วหัวใจปรมาจารย์กระบี่เจ้าตัดสิ่งที่มองเห็นได้แต่เจ้าตัดสิ่งที่ไม่มีอยู่ไม่ได้เย่เทียนไม่ได้ใช้ไม้เท้าหรือเตาหลอมเขาเพียงแต่ก้าวเดินไปข้างหน้าในความมืดรัศมีสีเทาจากตัวเขาสลายรังสีกระบี่ที่พุ่งเข้ามาให้กลายเป็นอากาศธาตุอย่างนุ่มนวลเขาเข้าใกล้กรงขันมิติมากขึ้นทุกลมหายใจทว่าปรมาจารย์กระบี่กลับไม่ได้แสดงท่าทีตื่นตระหนกเขากลับยกกิ่งไม้ขึ้นในท่าที่แปลกออกไปน้ำตาเทพเจ้างั้นหรือดีข้าอยากรู้นักว่ายาที่ปรุงจากความเศร้าจะทนต่อกระบี่สังหารไร้ลักษณ์ของข้าได้นานแค่ไหนบรรยากาศใจกลางเมืองไร้เงาบีบอัดจนถึงขีดสุดเย่เทียนหยุดยืนอยู่เบื้องหน้ากรงกระบี่ไร้ลักษณ์เพียง1 ก้าวเขาไม่ได้เห็นร่างของมู่หลงเสวียด้วยดวงตาแต่เขารู้สึกถึงชีพจรของนางที่เต้นสอดประสานกับแรงสั่นสะเทือนของอากาศแขนขวาที่ประดับด้วยรอยสักมังกรโกลาหลบัดนี้กลับเรียบเนียนและเย็นเยียบพลังโกลาหลถูกเคี่ยวกร่ำจนกลายเป็นเนื้อเดียวกับความว่างเปล่าจงดับสูญไปในนิรันดร์กระบี่สังหารไร้ลักษณ์ปรมาจารย์กระบี่คำรามกึกก้องกิ่งไม้แห้งถูกตวัดออกไปเป็นเส้นตรงทันใดนั้นอากาศรอบด้านถูกตัดขาดออกจากกันโดยสิ้นเชิงรังสีกระบี่ที่มองไม่เห็นพุ่งเข้าใส่จุดตายของเย่เทียนในระดับที่แม้แต่มิติยังต้องแตกสลายเย่เทียนไม่ได้หลบเขาเพียงวาดมือขวาเป็นวงกลมช้าๆเคลื่อนพลังงานสีเทาจางๆที่กลั่นจากน้ำตาและความพ่ายแพ้เข้าโอบอุ้มกิ่งไม้แห้งไว้อย่างนุ่มนวลเขาไม่ได้ใช้พลังประทะพลังแต่ใช้
โอสถเจตจำนงแทรกซึมเข้าไปในรอยต่อของความว่างเปล่าแพล่งเสียงเหมือนกระจกเงาแตกละเอียดดังสนั่นไปทั่วชั้นฟ้ากรงมิติที่คุมขังมู่หลงแสวและเสี่ยวเป่าพลันสลายหายไปเพราะรากฐานของเจตจำนงกระบี่ที่เย่เทียนถูกปรุงใหม่จนไร้ความแหลมคมเย่เทียนทลาเข้าหาเงาร่างของคนรักทันทีเสวียข้ามาช่วยเจ้าแล้วเขาร้องเรียกด้วยเสียงที่สั่นเครือทว่าในวินาทีที่ปลายนิ้วมือของเขาจวนจะสัมผัสชายเสื้อของมู่หลงเสวียความมืดมิดที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมกลับพวยพุ่งออกมาจากร่างของปรมาจารย์กระบี่ชายชุดขาวไม่ได้พ่ายแพ้เขากลับสลายเป็นละอองกระบี่สีขาวนวลล้อมรอบร่างของคนทั้งสองไว้เจ้าทำลายกรงของข้าได้แต่นั่นเป็นเพียงบทเริ่มต้นของการคัดเลือกเสียงของปรมาจารย์กระบี่ดังขึ้นจากทุกทิศทางเย่เทียนเจ้าเกือบจะเข้าถึงวิถีที่แท้จริงแต่น้ำตาของเจ้ายังอุ่นเกินไปเจ้ายังไม่คู่ควรที่จะครอบครองพวกนางในมิติที่สูงกว่านี้รอยแยกมิติขนาดมหาศาลเปิดออกเบื้องหลังมู่หลงเสวียและเสี่ยวเป่าแรงดึงดูดมหาศาลฉุดกระชากร่างของพวกนางเข้าไปภายในเย่เทียนพยายามจะเร่งพลังเนตรดาราสีทองให้กลับมาตรึงมิติไว้ทว่าเนตรดาราที่มืดบอดกลับหลั่งโลหิตออกมาแทนที่ไม่อย่าเอาพวกนางไปเย่เทียนแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดสุดขีดหากอยากได้พวกนางคืนจงตามมาที่แดนสูญญตาสถานที่ที่ไม่มีทั้งยาและกระบี่ที่นั่นคือที่ตายที่แท้จริงสำหรับเจ้ารอยแยกมิติปิดตัวลงอย่างรวดเร็วทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าที่เย็นเยียบยิ่งกว่าเดิมปรมาจารย์กระบี่หายไปแล้วมู่หลงเสวียและเซียวเป่าหายไปแล้วทิ้งให้เย่เทียนยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางซากปรักหักพังของเมืองไร้เงาที่บัดนี้แสงสว่างเริ่มกลับมาสลัวเย่เทียนคุกเข่าลงกับพื้นเนตรดาราสีทองค่อยๆฟื้นคืนกลับมาแต่มันกลับหม่นหมองและเต็มไปด้วยความโศกเศร้าชุดคลุมดำทองของเขาที่เคยสง่างามบัดนี้เป็นเพียงเศษผ้าเปื้อนโลหิตเขาช่วยพวกนางไม่ได้แม้จะค้นพบวิถีใหม่เขาก็ยังพ่ายแพ้ให้กับความลึกล้ำของมิติที่สูงกว่าเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่มืดมิดปลายทางของภาคที่7จบลงด้วยความพ่ายแพ้อีกครั้งแต่ในใจของเขากลับไม่มีความลังเลเหลืออยู่เลยมีเพียงความแค้นที่เยือกเย็นดุจน้ำแข็งและการตระหนักรู้ว่าเนตรดาราสีทองของเขาต้องมองเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงให้ชัดเจนกว่านี้อีกแดนสูญญตาไม่ว่ามันจะเป็นนรกที่ไหนข้าก็จะไปถล่มมันด้วยมือคู่เดิมนี้เย่เทียนลุกขึ้นยืนทิ้งอดีตที่พ่ายแพ้ไว้เบื้องหลังก้าวเท้าออกไปสู่เส้นทางที่มืดมิดยิ่งกว่าเดิมอีกเพื่อติดตามร่องรอยของกระบี่ที่หายลับไปในจักรวาลที่กว้างใหญ่จบภาคที่7พ่ายกระบี่สยบฟ้าและเส้นทางสิทธิ์ล่องหน